ดับแต้ม10 หน่วยล่างนะครับพิภพมัจจุราชสูตรที่3นะครับคือหมายถึงดับคู่ล่างด้วยนะดับแต้มแล้วคู่ที่ได้แต้มมันก็คือคู่ที่ดับนั่นเองดับมา174งวดนะครับ173บ้าง172บ้างสำหรับคนที่เคยดูถ้ายังอยากจะดูอยู่เพราะว่ามันเดินต่ออยู่ครับส่วนคนที่ไปดูช่องอื่นแล้วก็ยังไม่เคยเห็นยังไม่เชื่อถือก็ให้ดูผ่านๆไปครับพอประดับปัญญาความรู้ว่ามีแต้มดับแบบนี้ด้วยไม่ต้องมายึดถือ 100% นะครับเผื่อคุณไปได้ที่ช่องอื่นมาเลขเด่นคุณก็เล่นเด่นไปนะเข้าใจกันตามนี้ด้วยครับก่อนที่จะไปดูสูตรนะครับเดี๋ยวพอผิดพลาดขึ้นมาจะมาด่ากันไม่ได้ครับจะมาเสียอกเสียใจเดี๋ยวให้ดูสูตรว่ามันเดินมันดับอยู่แบบนี้นะงวดที่1ดับ3แต้มออก53งวดที่2ดับ8แต้มออก40งวดที่3ดับ8แต้มออก89งวดที่4ดับ5แต้มออก06งวดที่15ดับ3แต้มนะครับออก06งวดที่18ดับ4แต้มออก87งวดที่20ดับ5แต้มออก98 25ดับ3แต้มออก57งวดที่30ดับ5แต้มออก98 34ดับ3แต้มออก35นี่คือดับแต้ม10หน่วยล่างวันที่47ดับ1แต้มออก26งวดที่48นะครับดับ4แต้มออก87วันที่57ดับ3แต้มออก33วันที่60ดับ2แต้มออก50วันที่70ครับดับ9แต้มออก46วันที่78ดับ0แต้มออก93วันที่83ดับ3แต้มออก02วันที่86ดับ0แต้มออก56วันที่90ดับ0แต้มออก23ดับยาวอยู่นะวันที่100ครับดับ7แต้มนี่ออก85 105ดับ3แต้มออก81วันที่110ดับ0แต้มนี่ออก94ครับยังดับไม่พลาดนะดูกันต่อไปครับ120ดับ9แต้มออก98
วันที่130ก็ดับ5แต้มออก97 137ดับ6แต้มออก14 140ดับ6แต้มออก29 145ดับ8แต้มออก90 154ดับ6แต้มออก30เนี่ยมาดับพลาดงวดนี้ครับวันที่160นะเนี่ย9แต้มออก09เฟลครับดับผิดก็ต่อมาก็ดับ0ดับอยู่นะครับออก06วันที่162ดับ7ออก02 163ดับ0แต้มออก92 164ดับ4แต้มออก61 165ดับ7แต้มออก53 166ดับ1แต้มออก14 167ดับ2แต้มออก42เห็นไหมครับยังดับยาวต่อเลยทีนี้พลาดไปแค่งวดเดียววันที่173ดับ2แต้มออก64วันที่174ดับ4แต้มออก08 175ดับ0แต้มนะครับ0แต้มคืองวดวันที่16ธันวาคม65ครับ0แต้ม0แต้มมีคู่ไหนบ้างที่ดับดับแต้มล่างพิภพดับจุฬาชดับคู่ล่างคือ00 19 91 28 82 37 73 46 64 55นี่คือดับแต้มล่างก็คือดับคู่ล่างนั่นเองครับตีความให้แตกด้วยนะอาจารย์ก็ให้ไปโดยที่บอกไปแล้วแต่ไม่ได้บอกว่ามันคือดับคู่ล่างด้วยบางครั้งนะดับคู่ล่างดับมายาวนานครับจะพลาดงวดไหนก็ไม่มีใครรู้แต่ว่าก็ต้องวัดดวงกันไปครับต้องใช้สูตรเพื่อเป็นการลดต้นทุนในการซื้อลอตเตอรี่ไม่ใช่ซื้อมั่วซื้อใต้ดินหรือว่าลอตเตอรี่ต้องคัดไอดีครับอันนี้เป็นสูตรที่3ครับเท่ากับว่าวันนี้เราดับ30คู่แล้ว30คู่แล้วนะเหลืออีก20คู่ก็ดูกันต่อไปครับเลขดับหมดแล้วดับ2สูตรดับอยู่นะแต่ว่าอาจารย์เห็นว่ามันดับนานแล้ววันนี้อาจจะไม่ลงให้ดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโดนด่าอีกแล้วก็ดับอยู่แต่ว่ามีคนสบประมาทไว้ป่านนี้คงตามมาดูแล้วล่ะว่าดับงวดต่อไปคือตัวไหนดับ0แต้มก็คือตัวนี้ครับที่ดับคู่ล่างนะแต่ถ้าคุณไปได้ที่อื่นมานะอย่าไปดับนะเพราะของแต่ละช่องนี้แม่นๆทั้งนั้นเลยครับของอาจารย์นี่เป็นช่องที่ไม่ดังช่องเพิ่งเกิดใหม่ครับสู้ช่องอื่นก็ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นอย่าเชื่อไปเชื่อช่องอื่นเขาช่องนี้เชื่อนิดหน่อยก็พอครับเดี๋ยวมาว่ากันอีก
ก็เลยพาให้ทุกคนอดดูสูตรดับ10 หน่วยดับทุกหลักล่างที่จริงก็ประหยัดได้อีกตั้ง20 คู่ใช่นะโอเคครับทุกคนขอให้โชคดีร่ำรวยนะครับ